ผู้ฝึกใจย่อมเบากว่าน้ำสูงกว่าภูเขาและไร้สิ่งใดถ่วงรั้งได้ทุกการเคลื่อนไหวคือการฝึกใจสมาธิคือพลังที่แท้จริงไม่ว่ามารใดข้าจะใช้ธรรมะหยุดเจ้าไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งพลังแห่งสมาธิได้ถึงเวลาที่ธรรมะต้องเผชิญหน้าพายุ